สวัสดีครับกลับมาพบกับผมพี่ทีเอฟ Channel เช่นเดิมได้เปิดบริการแล้วนะสำหรับเกม Lineage W นะครับวันนี้เราจะพาพี่ๆมาลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็พาดู 6 สายอาชีพนะครับของเกม Lineage W นะครับที่จะเข้ามาซึ่งบอกเลยว่าเป็นอาชีพแบบดั้งเดิมเลยซึ่งจะมีอาชีพพิเศษเข้ามา1อาชีพนั่นก็คืออาชีพนักดาบวิญญาณนะครับหรือว่าโซเบเดอร์นั่นเองนะครับอาชีพนี้ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะทั้งเกมเพลย์แล้วก็วิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมพี่เดอะเอช Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก TWF Channel ฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูเบื้องต้นก่อนเกมเพลย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับภาพแนวดาร์คแฟนตาซีหน่อยๆเนาะเป็นเกม MO เต็มรูปแบบเป็นระบบแบบ 2 มิตินั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นแบบคลาสสิกของ Lineage เลยนะถ้าใครนึกถึงก็อาจจะคล้ายๆกับเกม PoE ไหมใช่ไหมรูปแบบภาพก็จะคล้ายๆกันนะครับประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกี่ยวกับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับพอกดตามลิงก์จะอยู่ใต้ description นะเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยว่าสงครามเลือดครั้งยิ่งใหญ่เนาะเกมจะเปิดให้บริการวันที่27 พฤษภาคมนะครับผมก็คือวันที่27 เดือนนี้ที่ลงคลิปไปก็ประมาณวันที่13-14เนี่ยแหละนะครับพอลงเสร็จปุ๊บพี่เข้ามาก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับได้ทั้ง Google Play หรือว่าจะเป็น Apple ก็ได้หรือว่าจะเป็นเวอร์ชัน PC ก็มีเช่นกันนะครับเป็นคอร์สแพลตฟอร์มทุกแบบเลยเนาะแล้วก็เป็นเซิร์ฟ C ด้วยจะมีทั้งหมด6 ประเทศที่เล่นด้วยกันนะครับของรางวัลจะมีใบกาชาให้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของต่างๆใบตีปวกนะครับรวมถึงสเปลบุ๊กระดับแดงนะครับหรือเรียกว่าสกิลแดงนั่นเองถ้าเราไปหาเองบอกเลยว่ามันหายากมากๆนะครับลงทะเบียนพวกนี้แล้วเราก็จะได้สกินใหม่นะครับสำหรับแต่ละประเทศถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นสกินลูกธงสีฟ้าเป็นช้างถ้าเป็นประเทศอื่นๆก็จะธงคนละแบบกันไปนะครับสำหรับตัวสกินเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าสกินจะเป็นยังไงนะครับถัดไปครับสร้างตัวละครล่วงหน้าพี่สามารถกดสร้างตัวละครตรงนี้ได้เลยเนาะพอสร้างเสร็จปุ๊บเขาจะบอกสร้างตัวละครได้แล้วตอนนี้ให้เราล็อกอินพอล็อกอินเสร็จจะมีเซิร์ฟให้เลือกซึ่งบอกไว้ก่อนส่วนตัวนะครับผมเล่นอยู่เซิร์ฟโอเลน6นั่นเองนะครับผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ผมไปเล่นที่เซิร์ฟโอเลน6นะถัดไปครับก็จะเป็นพวกจุดกำเนิดของเกมนะครับจริงๆเกมก็เปิดมา28 ปีจริงๆก็อาจจะไม่ถึงหรอกมั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเกิดไม่ทันฮะแต่ส่วนตัวก็คิดว่านานมากๆตั้งแต่ลืมตาดูโลกมาก็รู้จักเกม Lineage ไปแล้วนะครับผมถัดไปครับเรามาดูสายอาชีพที่จะเปิดกันดีกว่านะครับของเกม Lineage เนาะซึ่งสายอาชีพทั้งหมดจะมีอยู่6อาชีพนะครับอาชีพแรกเลยนะครับนั่นก็คืออาชีพราชานะครับผมเดี๋ยวเราดูเกมเพลย์คร่าวๆแล้วกันเนาะอาชีพราชานะครับเป็นสายควบคุมนะครับผมซึ่งเด่นทั้งต่อสู้แล้วก็CC ใส่ศัตรูแล้วก็ทำดาเมจนะครับซึ่งอาชีพเนี้ยเบสมันจะอยู่กลางๆเนาะไม่ได้เก่งแบบเฉิดฉายแบบตีแรงเวอร์ขนาดนั้นจะเป็นกึ่งซัพพอร์ตเรียกว่าเป็นตัวซัพพอร์ตในเกมนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวละครราชานั่นเองนะครับผมซึ่งควรจะมีในปาร์ตี้นะครับหรือคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นอาชีพนี้ถ้าใครชอบเล่น PP เพราะว่า CC เยอะนะครับผมซัพพอร์ตเพื่อนได้แล้วก็ตีแรงด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงมากเนาะถัดไปครับอาชีพอัศวินนะครับเจ้าตัวอัศวินนะต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพแทงเกอร์นะครับในคิววอร์จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะสำคัญหรือในการแทงบอสต่างๆเนาะเพ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่มีอโกค่อนข้างสูงนะครับเด่นในเรื่องกิลวอร์ต่างๆเนาะแล้วก็การลงดันเจียนต่างๆนะครับก็จะโดดเด่นมากๆส่วนข้อเสียของอาชีพนี้ก็มีเช่นกันนะครับไม่ได้มีแต่ข้อดีนะข้อเสียก็คืออาชีพนี้จะเก็บเวลค่อนข้างช้าแล้วก็ตีค่อนข้างเบานั่นเองนะครับสำหรับอาชีพไนท์หรืออัศวินนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบสายถึกๆก็แนะนำเลยสำหรับอาชีพไนท์แล้วก็มี CC ค่อนข้างสูงแล้วก็ฟื้นฟูน้ำยาค่อนข้างสูงด้วยนะครับถัดไปครับอาชีพจอมเวทครับชื่อก็บอกตรงตัวเลยนะครับเป็นจอมเวทเป็นอาชีพระยะไกลความเสียหายกว้างนะครับแล้วก็สกิลเป็นเวทล้วนๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะคนเล่นเยอะแต่ก็ไม่ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าคนที่เล่นเยอะที่สุดก็คืออาชีพนักธนูนะครับผมหรือว่าปืนก็ได้นะครับเพราะตอนแรกจะมีนักธนูกับปืนเราจะเล่นอาชีพไหนก็ได้นะครับอาชีพนักเวทจะโจมตีวงกว้างมีดีบัฟซีใส่ศัตรูด้วยนะครับและสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับเรียกซัพพอร์ตก็ไม่เชิงแต่ว่าตัวละครนี้ค่อนข้างจะตีแรงมากนะครับใครที่ยังหาอาชีพไม่ได้แล้วชอบสายซัพพอร์ตทำดาเมจก็นักเวทได้เลยนะครับถัดไปครับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือมือปืนนะครับมือปืนเป็นอาชีพของมนุษย์นะครับผมเป็นอาชีพโจมตีระยะไกลเนาะและก็ทำดาเมจค่อนข้างสูงมากๆนะครับเป็นอาชีพที่ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ก็คือจะจ่ายดาเมจสูงข้อเสียก็คือโดนถึงตัวก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่า4-4ไม่ได้เยอะไม่มีสกิลแดชออกหรือพุ่งตัวออกเลยนะครับก็จะเป็นการยิงทำดาเมจสูงๆไปเลยนะครับใครที่ชอบทำดาเมจจัดๆหรือเป็นสายเติมสายแบบลงทุนหน่อยนะครับอาชีพปืนก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับแล้วก็อาชีพปืนจะเป็นอาชีพที่เล่นแบบคอมโบได้ก็คือกดสกิลนู้นต่อสกิลนี้ต่อนะครับก็จะทำให้ผลของสกิลแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นอาชีพหลากหลายในการเล่นนะครับเพราะแต่ละปืนมันจะเก่งไม่เหมือนกันนะครับสำหรับอาชีพนี้เนาะถัดไปครับอาชีพพื้นฐานอาชีพที่5ครับนั่นก็คืออาชีพเอลนั่นเองหรือนักธนูนะครับเป็นอาชีพที่ยอดฮิตมากๆสำหรับเวอร์ชัน Lineage W นะครับอาชีพฟาร์มเก่งนะครับผมโจมตีแรงนะครับผมแล้วก็มีความได้เปรียบกับอาชีพอื่นเพราะว่ามันจะโจมตีไกลที่สุดในเกมนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับแล้วก็อาชีพนี้นะครับจะมีธาตุให้ด้วยนะครับให้เราเลือกธาตุได้ถึง4ธาตุนะครับดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับเพราะว่าอาชีพเอลมันจะใช้พลังแห่งพูดอยู่แล้วเนาะก็จะสกิลแตกต่างกันไปเกี่ยวกับธาตุที่เราเลือกใช้นะครับซึ่งจะเป็นอาชีพที่เล่นได้หลากหลายที่สุดแล้วก็คนเล่นเยอะที่สุดเพราะว่าแต่ละธาตุก็จะสกิลไม่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าใครสายฟรีเนี่ยให้ลองเปิดใจนะครับเล่นเอลเป็นอาชีพแรกในการฟาร์มหรือว่าทำของต่างๆได้นะครับก็จะเป็นอาชีพมือใหม่ที่ดีที่สุดในเกมเลยสำหรับอาชีพเอลนะครับแนะนำเลยถัดไปครับอาชีพนักดาบวิญญาณอาชีพนักดาบวิญญาณจริงๆเป็นอาชีพที่ใหม่นะครับผมไม่ใช่อาชีพที่เริ่มต้นมาแล้วมีเลยแต่ทางเกม Lineage W ของ Server C นะครับเอานักดาบวิญญาณเข้ามาให้เล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับอาชีพนักดาบวิญญาณเป็นอาชีพโจมตีระยะประชิดหรือเรียกว่าเป็นแอสซินก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับนักดาบวิญญาณจะสะสมเกรดหยางแล้วก็ลูกแก้วเนาะทำให้มีสกิลพิเศษแล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้พลังป้องกันจะเยอะขึ้นเป็นอาชีพที่บูก็ได้รับก็ดีครับเป็นตัวที่ถึกไม่ได้ปางขนาดนั้นตีแรงด้วยนะครับเป็นอาชีพที่เหมาะแก่สายเติมหรือใครที่แบบงบเหลือๆหน่อยนะครับก็จะเหมาะมากๆสำหรับอาชีพนักดาบวิญญาณนะครับหรือโซเบตนั่นเองนะครับอาชีพโซเบตเนี่ยเล่นได้หลายแบบไม่ว่าพี่จะเล่นเป็นถึกคุกวงในยังไงก็ได้นะครับหรือเรียกอย่างก็วอลเลเยอร์ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเด่นทั้งรับและก็บุกเลยสำหรับนักดาบวิญญาณเอาล่ะใน6อาชีพนะครับควรเล่นอาชีพไหนบ้างสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยสายหาเงินฟาร์มของผมแนะนำเลยนะครับอาชีพเอลนะครับนักเวทนักเวทเอลมือปืนได้หมดเลยอาชีพระยะไกล3อาชีพนี้เก่งในทั้งกิลวอร์นะครับผมทั้งฟาร์มเพราะว่าเราอยู่ด้านหลังเป็นแนวลบหลังเนาะเราไม่ต้องทำของป้องกันเยอะเราสามารถจ่ายดาเมจช่วยเพื่อนๆที่อยู่ด้านหน้าได้นะครับต่อไปอาชีพสำหรับคนที่มีงบขึ้นมานิดนึงนะครับอยากเล่นมันๆก็จะเป็นนักดาบวิญญาณกับอาชีพราชานะครับอาชีพราชาจะเป็นออกกึ่งซัพพอร์ตหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นซัพพอร์ตจ๋านะครับมีพวกบงบัฟต่างๆให้กับเพื่อนได้หรือบัฟให้กับตัวเองก็ได้นะครับเก่งในแบบตัวเองและก็เก่งในแบบปาร์ตี้ด้วยนะครับผมนักดาบวิญญาณเก่งด้วยตัวของตัวเองเลยไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะครับส่วนออกอัศวินเป็นอาชีพที่เก่งมากๆใน PVP แต่ว่าข้อเสียก็คือดาเมจค่อนข้างต่ำและตีประชิดครับอาจจะฆ่าใครไม่ค่อยทันนั่นเองนะครับซึ่งแนะนำว่าเล่นนักเวทมือปืนหรือนักธนูเอลไปก่อนนะครับในช่วงแรกนะครับผมเอาละครับก็หมดประมาณนี้นะครับสำหรับ
รีวิว6ตัวละครนะครับว่าควรเล่นอาชีพไหนอันนี้จะเป็นเกมเพลย์คร่าวๆของในเกมนะครับซึ่งตอนนี้ผมเล่นมาจะถึงเวลประมาณ51ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมทำเควสหลักแป๊บเดียวถึงเวล51เลยเกมเพลย์ก็จะประมาณนี้ครับส่วนตัวนะครับเกมจะมีระบบตุ๊กตาเวทนะครับผมให้เรามาสุ่มกาชาหาตุ๊กตามาเป็นลูกสมุนของเราหรือเรียกว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือตัวม็อบนั่นเองตัวม็อบตัวนี้จะทำให้ตัวละครของเราแปลงร่างเป็นตัวละครนั้นๆในเกมนะครับผมสมมุติว่าเราเล่นเป็นโซเบตเนาะเราอยากแปลงร่างเป็นตัวสไตเจียนตัวนี้ก็สามารถแปลงได้เห็นไหมเราก็จะกลายเป็นตัวนี้ทันทีเลยนะครับซึ่งสไตเจียนนะครับผมก็สกิลจะไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากมายนะครับก็จะมีสกิลของตัวละครที่เราแปลงร่างไปด้วยแล้วก็เป็นอาชีพเดิมแต่แค่แปลงร่างม็อบจะมีข้อดีก็คือเราจะได้สเตตัสม็อบนั่นเองนะครับได้ความเร็วในการโจมตีความเร็วในการไล่ได้แม็กมานาอะไรพวกนี้นะครับแต่เราต้องกดแปลงร่างเนาะซึ่งใบแปลงร่างสามารถหาซื้อได้ในเกมเลยนะครับเวลาแปลงร่างจะมีอยู่นี่ตรงนี้นะครับครึ่งชั่วโมงต่อใบนะครับตุ๊กตาเวทก็เช่นกันครึ่งชั่วโมงต่อใบนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆคล้ายๆกับใครที่เล่น Lineage 2M มาก็จะเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากๆเพราะว่าระบบต่างๆค่อนข้างจะเหมือนกันโดยทั้งหมดเลยนะครับมีการอัพสเตตัสต่างๆนะครับหรือแม้แต่การตีบวกของที่ปลอดภัยเท่าไหร่อะไรบ้างเดี๋ยวจะลงลึกอีกทีนึงจะแนะนำสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆเลยนะที่อยากมาเล่น Lineage W ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับจะมาลงลึกสอนแบบละเอียดอีกครั้งในคลิปวิดีโอถัดไปคลิปวิดีโอนี้ก็จะพามาดู6ตัวละครแล้วก็อันไหนน่าเล่นบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมส่วนนี้ผมพี่เดฟชาแนลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ